บรรยากาศมันดีมากเลยฟิลลิ่งมันได้หมดเลยเป็นระยะทาง10 กิโล สวยนะเนี่ยฟิลนี้เดี๋ยวถ่ายนี่อีกทีหนึ่งโอ้ว้าวสุดยอดโอเคครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ซิกาด้าแคมป์หรือจักรจั่นแคมป์นะฮะพอดีก็จะมาเซอร์เวย์พื้นที่ครับทำกิจกรรมทางน้ำกับทางฟิลฟรีก็ที่นี่กาญจนบุรีนะครับอยู่อำเภอทองผาภูมิเราเตรียมตัวจะไปสำรวจกิจกรรมทางน้ำกันแล้วครับในการล่องแพไม่ใช่ดิพายเรือ ในการพายเรือโอ้ยมากาญจนบุรีทีไรที่ก็จะบอกว่าล่องแพทุกทีเลยเว้ยนี่ครับทีมงานฟิลฟรีครับมาขึ้นลุยเฮ้ยเดี๋ยวนะลำบากเว้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอกระโดดฮึบโอ้ยสุดยอดเลยตอนนี้นะจะบอกว่าโอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะตื่นเต้นดิเวิร์คครับเวิร์คตอนนี้เราได้ถึงหาดหินพุถ่องแล้วนะเป็นจุดปล่อยเรือที่เรากำลังจะทำกิจกรรมพายเรือกับฟิลฟรีกันนะครับดูครับโอ้ทางลงสวยงามมากเลยเป็นแม็กเลยใช่ไหมครับตอนนี้เราก็กำลังเซตเรืออยู่นะคะนี่ฮะเอาเรือไปจอดเตรียมที่จะพายเรือกันแล้วที่หาดพุถ่องเรือฟิลฟรีได้จอดเตรียมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีการพายเรือล่องแม่น้ำแควกันนี่ฮะจะมีถุงกันน้ำไว้นะฮะก็คือเวลาพายเรือเผื่อแบบเราพลิกคว่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเรามีพวกมือถือพวกอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันก็ยังเซฟได้ในระดับหนึ่งนะแล้วก็ใส่นี่ฮะใส่เสื้อชูชีพนะก็ประมาณนี้ครับแล้วก็มีไม้พายเวลาจับ90 องศาระดับหัวไหล่เวลาเรานั่งเรือให้ลงข้างเรือตรงประมาณปลายเท้าอย่าลากข้างขนานเรือเพราะว่ามันจะขูดเรือให้ลากเป็น45 องศาแล้วมาเสมอตัวได้ให้ดึงขึ้นมันจะเป็นบล็อกที่พอดีกันจะไม่มีซ้ายหนักหรือขวาหนักเราถนัดขวาแต่งั้นขวาหนักกว่าดังนั้นถ้าไม่มีบล็อกเวลาพายเรือจะไปฝั่งเดียวตลอด จะเอียงไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรามีบล็อกซ้ายลงเท่ากันกับขวาลงเท่ากันในลักษณะองศาเดียวกันเรือจะไปตรงครับผมความเร็วควายที่หลังเอาเทคนิคแบบที่ถูกต้องก่อนในการลงพายให้พอดีกันสองข้างค่อยแล้วก็ดูตัวเองว่ามันไปตามที่เราต้องการไหมไปตรงไหมความเร็วเอาไว้ที่หลังให้รักษาแบบจังหวะเรือไปพอดีแล้วพอเราชำนาญเสร็จจนกล้ามเนื้อมันจำได้เราค่อยเร่งความเร็วทีหลังสติคือจากหายใจเข้าได้1-2เอาเป็นหายใจเข้า1-2-3เรือก็จะเร็วขึ้นครับน้ำใสมากเลยเห็นป่ะเห็นโขดหินป่ะตอนนี้ก็กำลังพายเรืออยู่กลางแม่น้ำแควนะครับโอ้โหบรรยากาศธรรมชาตินี่สวยงามนะครับมันจะได้เห็นในสิ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะฮะบนภาคพื้นบกสักเท่าไหร่คือเราก็จะได้ชมมีธรรมชาติริมน้ำและได้ชมวิถีชีวิตชาวบ้านแล้วยิ่งมาพายเรือตอนเย็นๆนี่นะครับโอ้บรรยากาศมันดีมากเลยฟิลลิ่งมันได้หมดเลยอากาศเย็นสบายแดดก็ไม่แรงเฮ้ยแต่ข้อดีนะฮะความรู้สึกผมนะมันรู้สึกว่ามันทำให้เราใจเราสงบอ่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าสมาธิจดจ่อกับธรรมชาติรอบตัวมองบรรยากาศรอบๆดูผิวน้ำดูความนิ่งสงบมันดีอ่ะบรรยากาศมันดีมากเลยเนี่ยได้ยินเสียงนกร้องไหม
คือมันเป็นฟีลลิ่งที่บอกเลยมันเหมือนเราได้ไปอยู่อีกโลกหนึ่งอะอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆนะครับที่ยังไม่เคยแบบพายเรือคายัคดูอ่ะก็ลองมาพายเรือดูครับมันก็ค้นพบอีกโลกหนึ่งเลยนะเนี่ยฮะเนี่ยครับก็เป็นฟีลลิ่งรอบๆนะฮะกลางแม่น้ำแควช่วงนี้ครับน้ำใสครับช่วงเดือนมกรานะฮะน้ำใสมากเลยใสน่าเล่นเฮ้ยก็ไม่ลึกนี่หว่าเห็นพื้นไม่ลึกเท่าไหร่นี่หว่าไม่ใช่แบบเราไปพายไปนี่เห็นไอ้เหลือมลอยกลางน้ำมานี่ฮาเลยนะแบบลอยแบบข้ามฝั่งอ่ะพี่โอเคโอ้ยสวยเว้ยสวยภาพสวยเอาแล้วเนี่ยครับบรรยากาศสันดอนครับน้ำเชี่ยวครับน้ำเชี่ยวเราจะพายเข้าสันดอนกันไหมหรือยังไงเอาขึ้นก็ขึ้นเฮ้ยหญ้าสวยว่ะมันดิเฮ้ยอะไรอ่ะสวยว่ะขอไปถ่ายเถอะขอไปเซลฟี่เถอะเหมือนเราไปเซลฟี่กันเถอะโอ้ยสนุกโว้ยโอ้แล้วระวังนะระวังโอ้สุดยอดเลยสวยอะไรเนี่ย Amazing Thailand ทุ่งสาลายพิกัดตรงไหนไม่รู้แต่ว่าอยู่ข้างๆวัดอ่ะสุดยอดเนี่ยน้ำใสกิ๊กเลยเห็นไหมโอ้สวยงามครับตรงนี้ทุ่งหญ้ากลางน้ำเป็นของเราเนี่ยครับบรรยากาศครับเห็นไหมสวยงามสาดน้ำไม่ใส่ไหนเดี๋ยวต่อไปนี้จะยากหน่อยมั้งนี่สบายเดี๋ยวผมสบายนะครับนั่งสบายเลยนะครับสบายอยู่คนเดียวเลยเป็นเจ้าแม่ครับคุณแม่เขาเรียกแม่ย่านางตัวแม่ย่านางหน้าเรือแม่นั่งหน้าเรือสวยนะเนี่ยฟิวนี้เดี๋ยวถ่ายนี่อีกทีหนึ่งโอ้ว้าวสุดยอดไปเลยครับเดี๋ยวผมตามไปนี่ครับเรือเล็กคุณออกจากฝั่งได้แล้วครับตอนนี้นี่ครับนะจะเป็นช่วงเดือนมกราคมนะครับช่วงน้ำลดนะฮะตอนเย็นสักประมาณ5 โมงครึ่งสักประมาณ5 โมงครึ่งครับก็จะเห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเช่นนี้นะครับเดี๋ยวดูปรากฏการณ์ธรรมชาติทุ่งหญ้าสีเขียวกลางหาดกลางโขดหินบนโขดหินกลางน้ำ
วัสดียามเช้าๆครับเพื่อนๆก็เมื่อคืนครับผมก็พักอยู่ที่แคมป์จักรจั่นนะครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีก็เย็นสบายครับเมื่อคืนบรรยากาศดีฮะก็ดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะเมื่อคืนนะอากาศค่อนข้างที่จะหนาวคือเย็นเอาไม่ถึงกับหนาวหรอกเพียงแต่ว่าเย็นค่อนข้างไปทางหนาวแต่ว่าตอนเช้าๆนี่ต้องแบบว่าคุมแบบถุงนอนเลยนะไม่งั้นนอนไม่ได้เนี่ยครับตอนเช้ามาตื่นสดชื่นแล้วก็มีหมอกครับอย่างที่ถ่ายให้เห็นภาพนะครับก็จะมีหมอกเรียบริมน้ำแล้วเราก็มีพายเรือเล่นกันนิดนึงเพราะว่าก็ไม่กล้าพายไปไกลครับเพราะน้ำมันแรงแล้วก็เชี่ยวครับแล้วน้ำมันขึ้นด้วยกลัวพอมันเลยแบบว่าจุดเข้าไปแล้วมันจะเลยไปเลยแล้วก็ไม่รู้เลยไปไหนก็เลยพายกันแบบว่าเบาๆมินิมอลที่นี่บรรยากาศดีนะลานกางเต็นท์นะเป็นสนามหญ้าค่อนข้างที่จะกว้างเลยแล้วมันก็จะมีขนาบครับระหว่างลำคลองกับแม่น้ำครับมันจะคือทั้งสองฝั่งซ้ายฝาเนี่ยก็จะเห็นอยู่ติดริมน้ำแล้วก็ยังมีบรรยากาศนะครับบ้านพักเนี่ยฮะสวยนะมีตั้งแต่หลังละเท่าไหร่นะ 1,000 บาทขึ้นนะฮะถึง 1,600 ถ้าจำไม่ผิดนะคือใครที่มาที่นี่แล้วไม่อยากจะนอนเต็นท์นะฮะก็มีบ้านพักให้เช่าแล้วราคาย่อมเยาแล้วบรรยากาศดีทำเลดีก็ถือว่าที่นี่แบบว่าเขาเรียกว่ามีความสะดวกสบายมีบรรยากาศที่ดีครบเลยครับนะฮะอยู่ได้เป็นวันๆเลยแล้วเจ้าของก็อัธยาศัยดีแล้วก็ใจดีด้วยนี่ฮะก็จะมีกางเต็นท์ข้างๆบ้านเห็นนะสวยนะตรงนี้สวยมากเลยก็จะมีท่าน้ำครับตอนเช้าน้ำขึ้นครับดูดิเห็นไหมโอ้โหชึบน้ำขึ้นเยอะเหมือนกันตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็จะพามาพูดคุยกับเจ้าของลานกางเต็นท์จักรจั่นแคมป์นะครับครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมชื่อแปะนะครับเป็นเจ้าของลานกางเต็นท์จักรจั่นแคมป์นะครับอยู่ใกล้ๆน้ำพุร้อนริมถิ่นครับน้ำพุร้อนริมถิ่นนะครับรอลิงสระอีไม่เอกนอหนูครับริมถิ่นอยู่ใกล้ๆเลยถ้ามาพักแล้วก็สามารถไปเที่ยวที่น้ำพุได้ครับค่าเข้า20 บาทสะอาดครับน้ำอุ่นกำลังดีส่วนลานของเราก็จะมีพื้นที่อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับเป็นปลายแหลมไปด้านซ้ายมือของผมนี่ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับแม่น้ำแควน้อยส่วนทางขวานี่ก็จะเป็นห้วยลิ้นถิ่นมีน้ำตลอดทั้งปีครับเด็กๆเล่นน้ำได้ค่าบริการก็ไม่ได้แพงครับปกติคือตั้งแต่วันจันทร์นะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ย100 บาทต่อ1ท่านครับส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์150 บาทครับมีน้ำมีไฟฟ้านะครับ Wi-Fi แล้วก็ห้องอาบน้ำจะมีน้ำอุ่นด้วยนะครับห้องน้ำมี10 ห้องแยกชายหญิงคร่าวๆประมาณนี้ครับแล้วก็สุนัขครับสุนัขเข้าพักได้ครับแต่ก็ต้องดูแลเรื่องว่าน้องเห่าไหมหรือว่าเรื่องการขับถ่ายของน้องก็คือมาตรฐานลานกางเต็นท์ทั่วๆไปนะครับในส่วนของลานกางเต็นท์เนี่ยเราให้นำน้องๆเข้าได้แต่ในห้องพักไม่อนุญาตนะครับห้องพักนี่มีราคาเท่าไหร่บ้างครับห้องพักเรามีตั้งแต่ราคา700 บาทครับจนถึง 1,500 แล้วแต่ความเล็กใหญ่ของห้องแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกรายละเอียดปลีกย่อยก็ทางหน้าเพจได้เลยครับหน้าเพจเลยก็ติดต่อทางหน้าเพจชื่อเพจครับชื่อเพจก็คือแคมป์จักรจั่นครับซิคาด้าแคมป์เป็นชื่อนี้เลยครับพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ครับใน Google ว่าแคมป์จักรจั่นก็จะโยงไปที่เพจคุยไปคุยมาครับเท้าความหลังลำลึกถึงความหลังกลายเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเก่าผมรุ่นพี่สมัยมัธยมเพียงแต่ว่าเราอาจจะเห็นกันแล้วเราอาจจะไม่รู้จักกันใช่ครับเนาะอะไรประมาณนี้โอเคฝากที่นี่ด้วยนะครับเจ้าของอัธยาศัยดีมากแล้วผมจะบอกว่าบรรยากาศดีคือมันมีที่ไหนบ้างที่แบบว่าด้านซ้ายเป็นคลองด้านขวาเป็นแม่น้ำผมแบบแทบไม่เคยเจอเลยนะแล้วก็จะถามว่าที่นี่ร้อนไหมก็ตามสภาพบรรยากาศของอากาศของเมืองกาญครับแต่ว่าร่มไม้เยอะแต่ว่าตอนกลางคืนโอ้โหเย็นจนแบบ
ค่อนข้างไปทางหนาวเลยแหละ กิจกรรมที่นี่มีอะไร กิ บ้า จ ง กรรม พี่ ที่นี่ก็มีหลักๆเลยนะครับ ก็มีพายเรือนะครับตอนเช้าเนี่ยน้ำเต็มพายเรือเล่นได้เลยเรามีเรือบริการให้ฟรีแล้วก็หลังจากเที่ยงไปแล้วพอน้ำลงเนี่ยหาดทรายด้านท้ายตรงปลายแหลมนู่นนะครับมันจะโผล่เด็กๆสามารถเล่นน้ำได้ครับไม่อันตราย อืม ครับแล้วก็ใกล้ๆก็จะมีน้ำพุร้อนอย่างที่บอก ใครที่ชอบสปาน้ำพุร้อนออนเซ็นก็ไปได้เลยครับ อืม ค่าบริการก็แสนถูก อ่ะ ครับของเราก็มีพายเรือเล่นน้ำพักผ่อนประมาณนี้ครับ ตกปลาได้ไหม โอ้ตกปลาได้ครับ แต่ต้องเน้นไปที่ว่าผู้ที่ชำนาญการนิดนึง เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะเป็นน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกับระดับน้ำแล้วก็ปลาที่เราจะตก อ๋อ นึง ชนิดปลาก็จะเปลี่ยนไป ใช่ ด้ จะ วย เปลี่ยนไปตามระดับน้ำครับ อ๋อโอเค ได้ครับได้ครับ โอเคครั ครับ บขอบคุณมากครับ อยู่อำเภออะไรครับที่นี่ อยู่ขึ้นกับอำเภอทองผาภูมิครับแต่ว่าลานเราเนี่ยอยู่ก่อนถึงตัวอำเภอ35กิโล ใช่ก็คือเลยจำได้ว่าเลยน้ำตก น้ำตกไซยกใหญ่ มา 10 ไม่ กิโล ไกลมา 10 ไม่ กิโล ไกลเนาะ ประมาณ10กิโลครับ ได้ เซิร์ชง่ายๆเลยก็คือน้ำพุร้อนลิ่นถิ่นเจอแน่นอนครับ ครับ โอเคได้ครับได้ครับ ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครั ได้ บ ครับ